มาเริ่มใช้งานในโหมดแมนนวลกันนะครับผมโหมดแมนนวลนะครับแมนนวลโหมดก็นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะจ็อกแกนได้นะฮะโดยกดคอนโทรลการเคลื่อนที่ที่คีย์บอร์ดนะครับผมแกนนี้คือแกน Z นะฮะอันนี้ Z ลบมาด้านขวามือ Z เป็นบวกลูกศรขึ้นลงชี้ขึ้นด้านบนตรงนี้ก็คือแกน x เคลื่อนที่เป็นลบแกน x เคลื่อนที่เป็นบวกนะฮะชี้ลงเดี๋ยวผมจะเคลื่อนที่แกน z ไปทางลบนะฮะตอนนี้เรายังไม่เราต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับผมก็กดสวิตช์ออนนะฮะเครื่องพร้อมทำงานแล้วเมื่อกดสวิตช์ออนนะครับผมเราก็สามารถที่จะจ็อกได้นะครับตอนนี้ที่หน้าจอก็จะมีตัวเลขวิ่งนะครับผมแกนก็มีการเคลื่อนที่เราสามารถจะเคลื่อนที่สั่งแบบเขาเรียกแรปปิดเคลื่อนที่แบบเร็วนะฮะโดยการกดชิปค้างไว้แล้วกดลูกศรของการเคลื่อนที่ทิศทางที่ต้องการผลออกมาก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่แบบนี้ฮะแต่ต้องระวังนะครับผมนี่คือเป็นการแรปปิดฟีดเลยฮะการเคลื่อนที่แบบแรปปิดเรามาดูแกน x บ้างฮะกดชิปค้างไว้นะฮะนี่คือการจ็อกนะครับผมจ็อกแบบแรปปิดแล้วก็จ็อกแบบธรรมดา